สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเตาดินไร้ควันวันนี้ผมเอาคลิปมาตัดต่อคลิปนึงนะให้มันเพราะมีคนคอมเมนต์หรือคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่ามันไร้ควันตรงไหนวะ ผมก็พยายามแทรกเข้าไปในคลิปตลอดนะครับหรือในกรณีผมทำเป็นบันทึกวิดีโอแล้วผมอัปโหลดเข้าไปใน YouTube เลยเนี่ยผมก็บอกนะว่ามันต้องมีส่วนประกอบ2ส่วนก็คือ1เตาดินที่เรา เริ่มต้นกันมาเนี่ยปั้นกันมาหรือจะก่อเป็นอิฐอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วส่วนที่2ก็คือถังบำบัดนี่ผมเพิ่งมาทำเป็นรูปเป็นร่างเมื่อตอนมาอยู่ที่บ้านเกิดนะครับที่โคราชนะครับแล้วก็ได้ทดลองแล้วนะครับว่าขนาดสเปคทางเครื่องมือเราเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น DIY นะก็คือหาเอานู่นเอานี่มาชนกันนะครับมันก็มีพัดลมผมใช้พัดลมหม้อน้ำเพราะว่าพัดลมหม้อน้ำรถยนต์เนี่ยราคามือสองมันก็ไม่กี่บาทนะครับหลักร้อยนะครับ300 กว่าบาทมั้งผมซื้อมานะครับไม่บอกยี่ห้อเนาะ เพราะว่าพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันก็มีความการทนความร้อนระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าควันที่เกิดจากการเผาถ่านเราเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ไม่ร้อนมากนะครับมันก็ประมาณ80-90 องศาประมาณนี้นะครับเต็มที่นะ80-90 องศาถ้าเกิดมันร้อนมากๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องทำท่อดูดนะครับทางดูดให้มันไกลนะให้มันสัมผัสกับอากาศภายนอกว่างั้นเถอะหลักการก็มีแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากก็คือใช้ตัวดูดตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็มีสเปรย์2 ชั้นตามแบบที่ผมจำลองเป็นภาพ3 มิติ จริงๆผมว่าจะเขียนเป็นแบบเลยแต่ว่าก็กลัวเพื่อนบางคนเขาก็เหมือนเนี่ยดูยากดูอะไรเงี้ยนะครับเอาเป็นแบบนี้เลยดีกว่านะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำตัวหนึ่งเราก็เอาปั๊ม12 โวลต์นะครับหรือใครจะใช้ปั๊ม24 โวลต์ก็ได้นะครับ12 โวลต์ DC นะกระแสตรงนะครับในการให้สเปรย์น้ำเนี่ยมันขึ้นไปถึงด้านบนเนี่ยเพราะด้านบนเนี่ยประมาณถ้าเป็นถังสเปคนี้ผมให้ใช้เป็นถัง200 ลิตรนะต่อกัน2 ชั้นหรือใครจะมีไอเดียไหนประกอบรูปทรงขึ้นมาก็ได้เห็นภาพไหมครับมันจะมีพัดลมอยู่ตรงนั้นเนาะมันก็เหมือนตัวแบบเราเลยแหละแล้วก็ไปเห็นไหมข้างล่างมีกระมัง พลาสติกรองน้ำไว้ไอ้ตรงนั้นแหละมันจะเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับไอ้ปั๊มตรงนี้นี่คือที่ผมซื้อตัวละ100 กว่าบาทนะครับเพชเชอร์มันไม่ถึงนะเพราะว่าเพชเชอร์มันได้ประมาณบาร์เดียวแล้วมันสเปรย์ด้านบนไม่สครับเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ปั๊มแรงๆหน่อยนะครับตัวสัก600-700เงี้ยนะครับมันจะได้เพชเชอร์เกือบ2 บาร์นะครับ2 บาร์2 กิโลกรัมต่อตารางเซนนั่นแหละมันก็ทำให้สเปรย์น้ำข้างบนได้นะครับยิ่งเราสเปรย์ให้มันหนาเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็โนสเซิลที่ใช้ในการสเปรย์เนี่ยคุณโนสเซิลก็คือสเปรย์นี่แหละนะครับก็ใช้ผมนำไปเรียกทับศัพท์ของพวกการกั่นปิโตรเลียมเนาะการกั่นหอกั่นของปตท.อะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นก็คือมันแพงแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปหาดูตามร้านไทยวัสดุอะไรอย่างนี้นะก็คือมันอาจจะมีก็ได้ครับเพราะว่าสเปรย์การเกษตรมาใช้ก็ได้เพราะว่าถ้ามันโดนน้ำโดนอะไรแล้วตรงนั้นมันอุณหภูมิไม่สูงเท่าไหร่หรอกครับเราก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นม่านน้ำเหมือนกันเถอะนะครับไม่เป็นสเปรย์ก็ได้นะเป็นม่านน้ำเลยยิ่งดีนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือผมบอกนิดนึงคือไอ้ตรงถาดที่เราใส่ผมใช้เศษหญ้าหรือใช้ไอ้พวกมุ้งเขียวที่เขาเรียกอะไรมุ้งเขียวที่ชาวไร่ชาวนาเขาเอาไว้ไอ้กองข้าวนะครับไอ้ตรงนั้นก็มันเป็นแค่วัสดุที่หาได้ไงแต่ถ้าเกิดเรามีรูปทรงของเ
เป็นพลาสติกก็ได้นะครับพลาสติกหรืออะไรเป็นรูปทรงกลมรูปทรงสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยหรือของเล่นเด็กก็ได้นะครับเอามาใส่ดีนะครับยิ่งให้พื้นที่ในการสัมผัสมันเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับไอ้ทุกถ้าเป็นพวกหญ้าพวกอะไรเราเนี่ยสักพักมันจะกรอบไงมันจะกรอบแล้วมันจะร่วงลงข้างล่างแล้วทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับอันนั้นทำกันเอาเองนะครับไอเดียใครก็จัดการเลยนะแล้วอันนี้มาถึงเห็นเป็นรูปเต่าแล้วผมเอาวิดีโอต่อเข้ามาด้วยไงให้มันยาวหน่อยนะครับคือให้ถังบำบัดเนี่ยสำคัญเท่ากับเตานะผมบอกก่อนเพราะว่าเราต้อง อย่างที่ผมตั้งชื่อช่องว่าเต้าดินไร้ควันเนี่ยคือเรื่องคือทำให้มันมีควันน้อยมันก็เถอะมีคนเขามาบอกว่าทำไมไม่ตั้งชื่อว่าเตาดินควันน้อยเอาเราผมก็อยากได้คอนเทนต์อะไรที่ให้เขาสนใจครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมบอกเพื่อนหลายครั้งแล้วว่าขนาดระบบบำบัดระดับอุตสาหกรรมนะเพราะว่าผมเคยทำงานในมาบตาพุธนะครับ 4,000 ล้านเมื่อ20 ปีก่อนนะเขายังทำไม่ได้เลยครับที่ว่าให้มันหมดเลยเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับมันไม่มีระบบไหนที่ทำได้แบบนั้นหรอกแต่ว่าถ้าเกิดอีกสัก200 ปี300 ปี500 ปีข้างหน้าเนี่ยไม่แน่นะครับเพราะว่าโลกมันมีวิวัฒนาการนะครับ เราก็ให้เตาดินเราเนี่ยมีควันน้อยแล้วกันแล้วผมไม่เห็นด้วยที่บางคนเนี่ยไม่ใช่บางคนนะระดับอุตสาหกรรมก็มีนะที่เอาสแต็กไปพ่นข้างบนเงี้ยอันนั้นคือเราไม่ได้บำบัดอะไรเลยนะครับ CO2 ก็อยู่นี่แหละCO2 ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับคาร์บอนมอนอกไซด์หรือบางมีหลายตัวแล้วกันนะครับควันนี่ไม่ใช่ว่ามีแค่2ตัวนะครับแต่หลักๆคือ CO2 กับคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันมีปัญหากับโลกไงนะครับอันนั้นไปหาอ่านเอาเองนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับถ้าเป็นสแต็กเป็นท่อขึ้นไปสูงๆเนี่ยแล้วไปพ่นข้างบนมันก็เคลือบโลกอยู่งั้นแหละครับมันไม่ได้ลดนะแต่ในกรณีของที่เราทำถังบำบัดเนี่ยมันก็มาสครับด้วยน้ำมันก็จับลงมาเนี่ยแล้วเราเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไงแล้วก็เอาน้ำส้มคนไม้เนี่ยไปบำรุงรักษาต้นไม้เรานะครับไปบำรุงดินกำจัดกันแมลงอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนี่ผมอันนั้นไปต่อยอดกันเอาเองนะครับหรือเอาไปขายนะถ้าเอาไปขายผมยังไม่รู้นะว่าสเปคของน้ำส้มขวดไม้เนี่ยเขาเอายังไงเท่าไหร่นะครับถ้าในกรณีที่เรามีถังบำบัดเนี่ยมันเป็นน้ำส้มขวดไม้ตั้งแต่เราเริ่มขบวนการเลยนะถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็ทำงานเลยอย่างเงี้ยผมก็อยากให้มันเป็นตั้งแต่ตอนเราจุดเตาตอนแรกมันควันมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ให้มันบำบัดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นภาพในภาพไหมครับเนี่ยควันขนาดเตาแค่70เส้นผ่านศูนย์กลาง77 เซนเนาะเนี่ยเห็นไหมควันมันก็เยอะถูกไหมครับแต่ควันขนาดนี้นี่ผมบอกสบายเลยนะถ้าใช้ถังบำบัดที่ผมว่าเนี่ยนะครับแทบจะมองไม่เห็นควันเลยนะครับตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ยผมมีไอเดียก็คือผมอยากได้ไซโคลนเซปเรเตอร์ก็คือเป็นตัวเคลื่อนที่ด้วยทรงกลวยนะครับก็คือบังคับให้มันไหลลงข้างล่างเนี่ยด้วยการเคลื่อนที่วนวูบแล้วก็ลงข้างล่างนะครับไอ้แบบนั้นได้ดีกว่าแบบนี้อีกนะครับได้ดีกว่าที่เอาม่านน้ำสครับอีกแต่มันค่อนข้างยากนะแล้วก็มันต้องใช้โบเวอร์ที่มีไอ้ตัวที่ให้กำลังดูดกำลังดันเนี่ยนะครับมันต้องใช้ค่อนข้างแรงเราก็จะสิ้นเปลืองค่าไฟแล้วทีนี้เพราะว่าเตาพวกเรามันก็เตาบ้านๆเนาะเดี๋ยวผมบอกนิดนึงก็คือ12 โวลต์ DC เนี่ยคือเป็นไฟจากแบตเตอรี่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นเราต่อไฟบ้านใช้แต่ว่าเราต่อไฟบ้านไปดีๆนะไปในโครงสร้างของเตาพวกเราเนี่ยนะครับในหลังคาเรามีหลังคาคุมเนี่ยเราก็ทำปลั๊กดีๆนะครับพอที่ผมบอกว่าต้องใช้ไฟ DC เนี่ยมันจะไม่อันตรายนะครับ ต้องเซฟตี้เฟิร์สนะครับพยายามทำให้ได้ตรงนี้นะครับเพื่อให้เป็นมาตรฐานของตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองเวลาที่หน้าฝนปุ๊บเนี่ยไฟมันมาเนี่ยถ้า220นี่ตายเลยนะครับถ้าบ้านไหนไม่มีเครื่องตัดไฟแต่ว่าถ้ามันเป็นบ้านรุ่นใหม่ก็โอเคนะสมมติว่าบ้านรุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีระบบ
การเดินไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยแบบใหม่แล้วก็ต้องมีกฎในการที่ว่าต้องถ้างั้นก็ไม่ผ่านนะได้แต่ถ้าเกิดตามบ้านพวกเราเนี่ยบางทีผมเห็นบางที่โอ้ยนะครับมันอันตรายนะครับแล้วก็ใช้ตัวหม้อแปลงก็คือมันไม่กี่บาทหรอกผมใช้เนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยผมใช้ของPSU ของคอมพิวเตอร์นะครับเก่าๆอะไรเงี้ยเราเอามาใช้ก็คือมันจะมีไฟ12โวลต์5โวลต์3โวลต์มี12โวลต์5โวลต์นะครับไฟที่ออกมาเขาเอามาใช้นะครับแล้วดึงนี่ก็ได้ด้วยนะพัดลม12โวลต์ของถังบัตรเรานะครับกินไฟเยอะนะแต่มันโอเคนะมันก็ได้นะครับมันวืดเลยแหละนะครับกำลังของPSU ของคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็กำลังไฟใช้ได้นะแล้วมันจะไม่เปลืองถ้าใครอยากรู้ว่าความสิ้นเปลืองมันขนาดไหนเนี่ยก็คำนวณดูได้นะครับในวัตต์ของรูปแบบของวัตต์ฮาวที่อันนี้ไปหาอ่านกันก็ได้นะครับคำนวณค่าไฟมันมีคนสอนแบบง่ายๆก็มีนะครับคำนวณดูของผมเคยคิดวันนึงนะถ้าเราใช้ถังบำบัดเนี่ยเราหมดประมาณ50สตางค์มั้งนะครับ50สตางค์หรือเท่าไหร่เนี่ยผมเคยคิดครั้งนึงนะครับมันก็ไม่ได้เปลืองไฟเยอะนะครับฉะนั้นเราก็ต้องบริหารเอานะครับบางคนหาว่าเดี๋ยวใช้ถังบำบัดแล้วเปลืองไฟไม่ใช่จะเปลืองได้ไงนะครับถ้าเป็นไฟบ้านนะแต่ถ้าเป็นถังบำบัดเนี่ยถ้าไม่ใช่ไฟบ้านนะครับเป็นไฟแบตเตอรี่โดยที่คุณไม่มีโซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่ตลอดเนี่ยอันนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่นานไหมนะครับแบตเตอรี่ของพวกเราก็มีแอมป์เนาะอย่างพวก60แอมป์120เงี้ยเต็มที่ก็ประมาณชาวบ้านนี่ก็ใช้ประมาณ120นะครับ120ก็หลายบาทแล้วเนาะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันดึงได้ขนาดไหนเพราะว่าไอ้ตัวเปลืองสุดก็คือไอ้ตัวพัดลมนะพัดลมหม้อน้ำที่เอาไปพ่วงกับไปประกอบกับถังบำบัดนั่นแหละตัวที่เปลืองไฟสุดนะครับก็ลองดูนะถ้าในกรณีถ้าเราไปอยู่ในสวนในอะไรที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องใช้ระบบโซล่ามาช่วยแล้วโซล่าเซลล์นี่ก็ผมเคยใช้ตอนอยู่นายุงมันก็โอเคนะใช้ได้นะครับแต่ยังไม่เคยทำดึงไอ้ตัวพัดลมหม้อน้ำนะครับมันก็น่าจะได้นะแต่ว่าระยะเวลามันความเสถียรมันต้องต่อกับแบตเตอรี่ด้วยนะแล้วก็โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยขึ้นข้างบนนะครับให้รับแสงนั่นแหละพูดผิดก็คือให้มันดึงไอ้พัดลมตัวนี้ให้ได้แต่มันก็ถ้าเกิดโวลต์มันตกลงเนี่ยมันก็ความเร็วมันต่ำลงแค่นั้นเองนะครับมันก็ดูดน้อยลงนั่นแหละแล้วระบบถังบำบัดเดี๋ยวผมนิดนึง เราหาไอ้พวก flexible ทิวก็ได้ครับตามร้านวัสดุที่เป็นท่อยางที่เป็นหยักนะเขาเรียกอะไรท่อหยักเลย ภาษาช่างเขาเรียกอะไรฮะเพื่อนก็ลองแบบนั้นแหละเดี๋ยวผมเอาไม่ได้ผมเคยเอารูปไว้แปะดูคลิปนึงนะลองเข้าไปดูครับเรื่องคลิปถังบำบัดผมมีอยู่ช่วงคลิปนึงแหละคลิปละเอียดเลยนะแต่ว่าตอนนั้นผมก็ทำกราฟิกทำอะไรไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวแต่อันนี้ก็คือมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยเหมือนเด็กทำเลยแต่ว่ามันก็น่าจะรู้เรื่องง่ายกว่าอันนี้เราก็ดูเนี่ยนี่เตาเรานะนี่เตาโมเดลผมนะเตาโมเดลผมที่ว่าทำแบบไหนอะไรไงไอ้เรื่องเตานี่ก็เข้าไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับลองค้นหาดูแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรื่องคลิปต่างๆเนี่ยคือผมยังไม่ผ่านเรื่องเป็นครีเอเตอร์ของ YouTube นะครับมันก็ไม่ตามที่เราเซตเพลย์ลิสต์เซตอะไรไว้ตรงนั้นเขาอาจจะเป็น กระบวนการมิดก็อัลกอริทึมของ YouTube นะครับในการทำงานของเขาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่ามันก็ต้องเสิร์ชหานะครับว่าคลิปมันมีคลิปอะไรบ้างวะอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปดูในช่องเลยก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้โทรศัพท์ของเพื่อนๆลองเทสดูนะผมก็ใช้แต่โหมดของผมเนี่ยคือล็อกอินเข้าไปในตัวผมเป็นคนเจ้าของช่องไงมันก็ดูหมดแหละได้หมดแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเป็นใครเป็นคนวิวเวอร์เราเนี่ย
เข้าไปดูได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะลองเทสดูเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์หลานโทรศัพท์ลูกมาดูมั่งนะ เผื่อมีข้อบกพร่องไหนจะได้แก้ไงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยอะไรไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย นะครับเนี่ย แต่เรื่องนี้ผมก็เนี่ยเห็นไหมเตาเนี้ย4 วันนะเป็นขี้เถ้าบานเลยแต่ว่ามีผมมีวิธีนะแก้ไขถ้าเพื่อนมีเตาแบบนี้นะครับผมมีวิธีแต่ยังไม่แชร์เพราะว่าผมเป็นแค่อุดมคติ น่าจะเวิร์กนะครับแต่ว่าแต่ยังไม่ได้แชร์ก็คือไม่ได้ทดลองทำไงผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผลจะออกมาแบบไหนมันจะสวยงามเหมือนเตาโมเดลผมไหมเนี่ยนะครับ 15 นาทีกว่าแล้วคลิปนี้ผมทำไว้ยาวนะ20 นาทีกว่านะครับทีนี้เพื่อนก็หมดข้อสงสัยเนาะว่าเตาดินไร้ควันยังไงนะครับมันก็มี2 ส่วนก็คือเตาเรานะครับเตาเราก็แล้วก็ถังบัตรแค่นั้นเองแต่ในกรณีที่ผมมีคลิปออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นควันขโมงโฉงเฉงแล้วเราเป็นอะไรเผาอยู่แล้วเราดันไปตั้งชื่อว่าเตาดินไร้ควันเนี่ยถ้าคนเห็นเขางี้เขาก็งงว่ามันไร้ควันยังไงถูกไหมครับถ้าเป็นผมดูผมก็งงเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเขาก็มันก็ต้องเข้าไปดูเนาะเข้าไปเสิร์ชหาดูเงี้ยผมก็เลยมาทำเป็นกราฟิกให้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตั้งเป็นชื่อเตาดินไร้ควันเนี่ยเราก็ต้องมีถังบำบัดเลยนะครับอันนี้คือผมตัดเสียงของตัวคลิปออกเนาะเนี่ยก็คือให้ดูแหละว่าไม้สมควรใส่ขนาดไหนนะครับนี่ก็คือที่ผมกางมือออกว่าไปวัดกะไรเนี่ยคือเรื่องอยากให้เห็นภาพจริงไม่ต้องเอาตลับเมตรหรือใครจะละเอียดขนาดเอาเวอร์เนียร์วัด มันก็จะได้รู้ไงนะครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าถ้าอยากทำ YouTube ทำอะไรเนี่ยให้คนเข้าใจง่ายสุดนั่นแหละดีที่สุดนะครับผมก็พยายามทำอยู่นะครับแต่เรื่องถ้าเกิดติดเรื่องภาษาอังกฤษภาษาอะไรเข้าไปในคำศัพท์อะไรมั่งเนี่ยก็ต้องพยายามนะครับเราเรียนรู้ได้นะครับไม่เป็นไรพูดภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาตะกันล็อกพูดภาษาอะไรได้หลายภาษาก็ดีถูกไหมครับเราจะไปมองข้อเสียสิครับมองข้อดีที่เราจะได้นะครับมันก็ทำให้มันไม่อยู่กับที่ไงพัฒนาตัวเองนะมันก็สนุกดีนะครับอย่างผมทำเรื่องฐานเนี่ยทำเรื่องเนี่ยผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยนะแต่พอดีผมเรียนมาทางนี้เนาะมันก็การเผาไหม้ของบอกก่อนนะเรียนก็จริงนะเรื่องการเผาไหม้ของวัสดุที่เป็นเซลลูโลสเป็นไม้เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้นะว่ามันไหม้ยังไงนะขนาดเรียนมานะสารประกอบตรงนั้นมีตัวนี้อยู่แล้วมันไหม้ยังไงความร้อนไปให้แล้วมันเกิดการระเหยยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำการทดลองเรื่องพวกนี้มานะครับแต่ก็มาเรื่องฐานเนี่ยแต่ว่ามันก็ดีมันก็รู้แหละว่ามันทำงานคล้ายๆกับกระบวนการนึงที่เราเคยเรียนมาอะไรเงี้ยนะครับมันก็เอาจับต้นชนปลายมาประยุกต์เพื่อว่าสื่อสารกับเพื่อนๆให้เข้าใจแล้วก็ไปในทางเดียวกันว่าทำไงว่าทำฐานให้มันได้คุณภาพแล้วก็ต่อยอดว่าบำบัดควันได้เงี้ยทำฐานให้มีคุณภาพแล้วต่อยอดเรื่องคุณภาพของฐานมีราคาเราก็อยู่ได้แล้วทีนี้ครอบครัวชุมชนเราก็อยู่ได้แล้วนะครับมันก็มีอะไรที่แตกต่างจากที่เป็นมานะครับผมอยากให้มีตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าเรื่องอุตสาหกรรมการทำถ่านเนี่ยบางประเทศนี่เขาก็พัฒนาครับผมก็เข้าไปดูหลายๆคลิปของไทยนี่ผมคิดว่าเราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะเราก็เก่งนะครับแต่ว่าเราส่วนใหญ่ก็คือประเทศไทยเนี่ยคือเราไม่คิดเรื่องการทำมาตรฐานนะครับอย่างสินค้าอุตสาหกรรมระดับมก.อะไรเนี่ยเขามีมาตรฐานของเขาอยู่แต่ว่าถ้าเป็นการเกษตรอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าครอบครัวผมก็เป็นเกษตรกรเนาะก็ทำสวนผักทำอะไรกันเนี่ยเราไม่มีมาตรฐานตรงนั้นเลยนะครับอย่างผักเราพ่นยาไม่ได้ตามเพราะว่าอย่างยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆที่เข้ามาในกระบวนการเนี่ยเขามี
ต้องมีมาตรฐานของอุตสาหกรรมแล้วอาหารและยาตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเขาต้องบอกว่าพ่นกี่วันแล้วเก็บได้อะไรได้ล้างน้ำขนาดไหนอะไรเงี้ยเขาจะมีกฎหมายที่มาบังคับเรื่องนั้นแต่พอเอามาใช้กับเหตุการณ์จริงๆก็คือมาใช้ฆ่าแมลงจริงแล้วอยู่ๆเราพ่น 3-4 วันแล้วก็เก็บมันก็มีอะไรที่สะสมอยู่ในนั้นผมบอกก่อนนะอย่าง ต่างประเทศที่เขาใช้เคมีพันหรืออะไรก็แล้วแต่รักษาเรื่องพวกนี้เรามีผักไปขายเนี่ยของเขานี่คือเขามีมาตรฐานนะครับเขาก็เลยเอาไปกินได้นะครับการล้างผักเขาเนี่ยเขาก็มีแค่โทษทีเดียวมีกี่วิธีในการล้างผักแต่เรานี่มีหลากหลายมาก การล้างผักของเรานี่มันเป็นปลายเหตุแล้วถูกไหมครับมันไม่ใช่ต้นเหตุนะครับไปล้างยังไงให้มันออกหมดเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันปนเข้าไปในเนื้อเยื่อแล้วไงผมยกตัวอย่างนั่นคือให้เพื่อนเห็นภาพว่าทำไมเราต้องมาทำมาตรฐานเรื่องฐานเรานะครับเราก็ช่วยกันนี่แหละแต่ว่าผมว่าเอางี้สักอายุผมเนี่ยสมมติว่าผมอายุได้70 กว่าแล้วตายไปอย่างเงี้ยมันก็ผมว่ายังไม่ได้อะเมืองไทยถ้าเรายังไม่ช่วยกันนะช่วยกันก็อาจจะมีอะไรดีๆขึ้นหน่อยแต่ก็ยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเรื่องมาตรฐานคือผมอยากให้มันมีมาตรฐาน แล้วก็มีอะไรมันก็จะได้คิดแล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยนะครับสินค้าที่เขาเพิ่มมูลค่าได้มีเยอะแยะนะของคนที่เขามีเงินหน่อยนะเขาก็ทำเป็นมาตรฐานเขาได้อะไรได้แต่ส่วนตัวเราเนี่ยส่วนของเราระดับที่พูดว่าระดับล่างก็คือเรายังไม่ไปถึงตรงนั้นไงไม่ถึงพวกเขาเราก็เป็นอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับให้ช่วยกันนะครับทีนี้ก็รู้แล้วว่าเตาผมเนี่ยนะครับเตาผมเนี่ยไร้ควันยังไงนะครับก็คือมันมี2 ส่วนก็คือส่วนของเตาแล้วก็ส่วนถังบำบัดแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆก็แชร์คลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันครับว่าคนไหนเขาแล้วมันไร้ควันไงวะควันเต็มเลยนะครับจะได้เดี๋ยวผมพยายามเอารูปไอ้กราฟิกตรงนี้ใส่เข้าไปทุกคลิปเนาะจะได้รู้ว่ามันไร้ควันไงครับ นี่ก็ใกล้จะจบละเดี๋ยวสักพักนะเพราะว่าผมมาอัดเสียงทับไปทีแต่ว่าผมไม่ได้แต่งเสียงนะผมเดี๋ยวสักพักจะทำให้เป็นโปรเฟชชั่นอลหน่อยเขาตัดแต่งเสียงนี่เขาตัดกันอีกนะ แต่บางทีเราก็แต่ถ้าทำก็ดีนะมันก็ทำให้มันสละสลวยฟังดูน่าฟังอะไรเงี้ยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็จะได้รู้แล้วว่าเราเตาดินไร้ควันยังไงนะครับแล้วก็มีมาตรฐานในการทำถ่านเรายังไงทำให้มันเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กหรืออุตสาหกรรมขนาดกลางเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับพยายามสอดแทรกไปเรื่อยๆเพื่อเราหากินหาอะไรได้เนาะอันนี้เป็นภาพ 3D นะผมหมุนให้ดูเลยนะหมุนว่าเนี่ยมันเป็นเตาอย่างนี้นะเหมือนของเด็กเล่นนะ เพิ่งหัดทำครับเพิ่งเรื่องไอ้ 3D นี่ผมไม่ค่อยคือเดี๋ยวนี้อายุเริ่มมากไงฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ